สวัสดีครับพบกันอีกครั้งทาง Up Future Channel ครับสำหรับข่าวของเราในวันนี้นะครับเราจะไปติดตามการเปิดประมูลโครงการใหญ่2โครงการนะครับนั่นก็คือโครงการมอเตอร์เวย์เอกชัยบ้านแพ้วนะครับแล้วก็อีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้เตาปูนราชบูรณะรายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง Up Future Channel ได้เลยครับนายสราวุธทรงศรีวิไลอธิบดีกรมทางหลวงได้เปิดเผยว่าในเดือนกันยายนนี้จะเปิดประกวดราคาด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ในโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือว่ามอเตอร์เวย์นะครับหมายเลข82สายบางขุนเทียนเอกชัยบ้านแพ้วในช่วงเอกชัยบ้านแพ้วระยะที่2นะครับจากกิโลเมตรที่20ในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครจะสิ้นสุดบริเวณกิโลเมตรที่36ในอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครระยะทางรวม 16.4 กิโลเมตรในวงเงิน 19,700 ล้านบาทซึ่งคาดว่าจะได้ผู้ชนะการประมูลและลงนามสัญญาได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2564 นี้นะครับและหลังจากนั้นจะเริ่มก่อสร้างภายในเดือนธันวาคม 2564 ซึ่งมีกำหนดแล้วเสร็จในปี 2567 ในส่วนของการดำเนินงานและการบำรุงรักษานะครับจะเปิดลงทุนในรูปแบบเอกชนร่วมลงทุนในโครงการของรัฐหรือว่า PPP นะครับคาดว่าจะเริ่มเปิดประมูลในปี 2565 แล้วหลังจากนั้นจะเริ่มก่อสร้างและติดตั้งระบบในปี 2566 ถึงปี 2567 นะครับและเมื่อแล้วเสร็จสมบูรณ์ทั้งงานก่อสร้างและงานระบบแล้วกลางปี 2567 จะเปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการฟรีประมาณ 2-3 เดือนเพื่อทดสอบระบบความพร้อมและก็บริการเต็มรูปแบบในปลายปี 2567 นายสราวุธยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าสำหรับเฟสแรกนะครับช่วงบางขุนเทียนเอกชัยในระยะทาง 10.6 กิโลเมตรในวงเงินลงทุน 1,500 ล้านบาทอยู่ระหว่างการก่อสร้างตามสัญญานะครับซึ่งจะแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคม 2565 จากนั้นจะเริ่มก่อสร้างและติดตั้งระบบในปี 2566 ถึงปี 2567 เมื่อแล้วเสร็จสมบูรณ์นะครับทั้งงานก่อสร้างและงานระบบคาดว่าในช่วงกลางปี 2567 จะเปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการฟรีประมาณ 2-3 เดือนเพื่อทดสอบระบบความพร้อมทุกด้านก่อนเปิดบริการเต็มรูปแบบในปลายปี 2567นายสราวุธยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าสำหรับเฟสแรกในช่วงบางขุนเทียนเอกชัยระยะทาง 10.6 กิโลเมตรวงเงิน 1,500 ล้านบาทตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับตามสัญญาจะแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคม 2565 จะเปิดให้บริการประชาชนฟรีไปก่อนนะครับในระหว่างที่รอเฟสที่ 2 เพื่อทดสอบระบบมอเตอร์เวย์รวมทั้งช่วยแบ่งเบาปริมาณการจราจรบนทางหลวงหมายเลข 35 หรือว่าถนนพระราม 2 แล้วหลังจากนั้นนะครับเมื่อดำเนินการระบบ O&M แล้วเสร็จจะจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางพร้อมกันตลอดเส้นทางนะครับทั้งระยะที่1และระยะที่2รวม27กิโลเมตรที่เปิดเต็มรูปแบบในปลายปี 2567 สอดคล้องกับโครงการก่อสร้างทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับที่จะแล้วเสร็จในปี 2567 เช่นเดียวกันซึ่งนั้นนะครับทำให้โครงการของกรมทางหลวงและการทางพิเศษแห่งประเทศไทยมีแนวสายทางเชื่อมต่อโดยตรงแบบไร้รอยต่อนะครับจะทำให้การเดินทางของประชาชนเชื่อมโยงภาคกลางและภาคใต้ได้สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยยิ่งขึ้นตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสำหรับโครงการนี้นะครับมีจุดเริ่มต้นในพื้นที่เขตบางขุนเทียนของกรุงเทพมหานครนะครับและจะสิ้นสุดที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครการก่อสร้างเป็นทางยกระดับบนถนนพระราม 2 ขนาด 6 ช่องจราจรไปกลับมีด่านเก็บค่าผ่านทางทั้งหมด 6 แห่งนะครับได้แก่ด่านพันท้ายนรสิงห์ด่านมหาชัย 1 ด่านมหาชัย 2 ด่านสมุทรสาคร 1 ด่านสมุทรสาคร 2 และด่านบ้านแพ้ว เรามาต่อกันด้วยความคืบหน้าของการประมูลรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะครับ
เป็นรายงานข่าวจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.นะครับแจ้งความคืบหน้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกในระยะทาง 23.6 กิโลเมตรวงเงิน 8.23 หมื่นล้านบาทว่าขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการประกวดราคานะครับโดยทางรฟม.ได้เปิดจำหน่ายเอกสารการประมูลมาตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคม 2564 และจะเปิดจำหน่ายไปจนถึงวันที่ 7 ตุลาคมนี้และหลังจากนั้นจะยื่นข้อเสนอในวันที่ 8 ตุลาคม 2564 คาดว่าจะได้ผู้ชนะการประมูลในปลายปี 2564 และมีการลงนามสัญญาประมาณเดือนมกราคม 2565 เริ่มก่อสร้างในปี 2565 นะครับและคาดหมายว่าจะเปิดให้บริการในปี 2570 รายงานข่าวยังแจ้งต่อว่ากรอบเวลาการดำเนินงานยังคงเป็นไปตามแผนที่วางไว้นะครับและเดินหน้าอย่างต่อเนื่องซึ่งแม้ว่าเวลานี้จะมีผู้ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การประมูลรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้โดยเฉพาะประเด็นการประมูลโดยวิธีประกวดราคานานาชาตินะครับแต่ทางรฟม.ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงไปยังผู้ตั้งข้อสังเกตแล้วและยืนยันว่าทางรฟม.ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช 2560 และระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐพุทธศักราช 2560 รวมถึงกฎกระทรวงประกาศและหนังสือเวียนที่ออกตามพระราชบัญญัติดังกล่าวรายงานข่าวยังแจ้งอีกนะครับว่าอย่างไรก็ตามในระหว่างที่รฟม.เปิดประมูลโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นั้นได้ดำเนินการสำรวจที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ภายในเขตที่ดินที่จะเวรคืนควบคู่ไปด้วยนะครับแต่เนื่องจากขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ค่อนข้างรุนแรงจึงทำให้ต้องชะลอลงพื้นที่ออกไปก่อนจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดจะดีขึ้นทั้งนี้นะครับเพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด -19 แก่เจ้าหน้าที่และชาวบ้านเพราะว่าการลงพื้นที่แต่ละครั้งเจ้าหน้าที่ต้องพบปะกับชาวบ้านเจ้าของที่ดินเพื่อเจรจาการเวรคืนที่ดินให้ได้ข้อยุติและให้เกิดผลกระทบต่อชาวบ้านน้อยที่สุดสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะครับช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกเป็นโครงการรถไฟฟ้าลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยานะครับเชื่อมโยงการเดินทางระหว่างจังหวัดนนทบุรีกรุงเทพมหานครรวมถึงจังหวัดสมุทรปราการเข้าด้วยกันนะครับมีระยะทาง 23.6 กิโลเมตรเป็นทางวิ่งใต้ดิน 13.6 กิโลเมตรจำนวน 10 สถานีและทางวิ่งยกระดับ 10 กิโลเมตรจำนวน 7 สถานีนะครับในวงเงินรวม 8.23 หมื่นล้านบาทซึ่งมีการคาดหมายว่าจะเปิดให้บริการในปี 2570 ครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับความคืบหน้าของโครงการต่างๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง Up Future Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ